สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ในการวัดชนะเกมเมอร์ CH นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่กับตัวฮีโร่ที่มีชื่อว่ามูลาดนะครับกับสกินที่มีชื่อว่า Galaxy นะครับก็ได้ทำการเปย์ไปที่เรียบร้อยนะซึ่งก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมแบบน่าจะพูดนะมูลาดนี่ก็เป็นตัวยอดนิยมนะตอนนี้ก็ถึงจะว่าจะตกเมตาแล้วมั้งแต่ตัวมันยังคงโหดเหมือนเดิมนะครับซึ่งเราก็มาดูสกิลการใช้สกิลของมันก่อนนะครับโดยสกิลแรกเนี่ยมันจะพุ่งเข้าไปใช่ไหมโอ้โหมีสกิลดาวนะครับดูดีนะครับสกิลดาวเล็กๆนะครับมาดูที่สกิลที่2นะครับนี่ครับดวงดาวก็ประมาณนี้นะแล้วครับเราก็จะมาดูสกิลอันติเมทของเขานะครับดูดีนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับสกิลของเขาครับก็ไปชมคลิปการเล่นเต็มๆได้เลยTornado.